สวัสดีทุกคนพบกับเราชนะ Happy Read Time นะก็วันนี้เราจะมาทำ I Love Squishy Tag นะนี่มีอีก7 ข้อนะข้อ 7เราคิดเองนะก็ต้องขอโทษด้วยข้อแรก Squishy ที่แพงที่สุดแพงที่สุดหรอแพงที่สุดก็เป็นอันนี้นะอันนี้แพงที่สุดในคอลเลคชัน Big Peach I Bloom นุ่มหอมสโตนะขอบีบเบาๆข้อต่อไปนะสกูชี่ที่มีกลิ่นหอม2 ชิ้นวอเตอร์เมลอนวาทำร่วมกับมะพร้าวนะขอดมก่อนดมหอมมากอ่ะชอบอ่ะต่อไปที่หอมก็ไปก็ขอเลือกเป็นไม่ซ้ำขอไม่เอาพีนะเพราะว่าจะได้ไม่ซ้ำกันขอเลือกเป็นสีชมพูนะเพราะว่าสีชมพูกินสตรอเบอรี่เราชอบนุ่มซาโลนะชิ้นต่อไปสกุชี่ที่ชอบ2 ชิ้นของแท้ซอฟต์ร็อกเบรดส่วนก็พีชไม่ใช่ก็ซอฟต์ร็อกเบรดเมื่อกี้พีชนี่ไม่ใช่นะก็ต้องขอโทษด้วยก็บางอันก็อาจจะซ้ำนิดนึงก็ต้องขอโทษข้อ 4สกุชชี่ที่ถูกที่สุด2 ชิ้นก็เป็นของปลอมถูกมากนี่บางแผ่น20 บาทกุเดธรรมะ35 บาทถูกมากข้อต่อไปสกุชิที่ซาโล4 ชิ้นก็อาจจะซ้ำกันนิดนึงนะก็จะเป็นแตงโมจะซ้ำหน่อยแล้วนี้ก็ทองไอบลูมกลับด้านมันนี้แบบโกบานแล้วก็บัตเตอร์เบรดโลฟแล้วก็จะเป็น1 2 3 Big Peach ต่อไปสกูชี่ที่จะเก็บไว้ให้ดีที่สุด5 ชิ้นมีโลซอฟต์ล็อกเบสนุ่มซาโลนะต่อไปแตงโมBig Peach I Bloom ก็ปิดเบาๆสุดต่อไปก็ขอเป็น3 ชิ้นนะก็เพราะว่ามันรุ่นเดียวกันหมดเลยก็เลยเป็น Butter Bread Loaf แล้วนะคอลเลคชันเลยนุ่มมากก็ประมาณนี้นะข้อต่อไปสกุชชี่ที่ได้มาจากการทำความดีนะก็แบบช่วยขายของอะไรพวกนี้นะประมาณนี้เราก็ช่วยขายของก็แล้วเชฟสกุชชี่แท็กที่เราทำไปก็เชื่อมจากการทำความดีแตงโมเลยเริ่มจาก
ใครอยากนะก็สองสีนี้ชอบรอบเดทเริ่มจากการทำความดีการบัตเตอร์เบรดโลฟครบ30นะการจะทำความดีนะลนอุ้ยเริ่มจากความดีหมดเลยนะพวกบัตเตอร์พวกของไอบลูมอ่ะจะดับแล้วก็โกทองไอบลูมอุ้ยก็โกทองไอบลูมนะโอบาแล้วก็กูเดทามะไม่ใช่จะบ้าพีชไอบลูมนะก็จบไปแล้วสำหรับ I love Sushi Tag นะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามชมคลิปใหม่ๆจากเราได้เลยนะก็คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนบ๊ายบาย